มื้อเช้าสำหรับเจ้าตัวน้อยเป็นสิ่งสำคัญคุณแม่ย่อมเลือกอาหารที่มีประโยชน์และคุณค่าทางสารอาหารที่ครบถ้วนวันนี้มีเมนูโจ๊กที่อุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหารสำหรับลูกน้อยวัย10 เดือนขึ้นไปอย่างโจ๊กงาดำสีทองมาฝากค่ะวิธีทำเริ่มจากต้มน้ำให้เดือดพอน้ำเดือดแล้วใส่ข้าวโจ๊กงาดำคั่วสุกบดละเอียดต้มด้วยไฟอ่อนคนให้เข้ากันเมื่อเข้ากันดีแล้วปิดไฟยกลงจากเตาตักใส่ถ้วยโรยหน้าด้วยฟักทองต้มสุกเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะคลิปหน้า Mom's Cooking จะมีเมนูไหนมาฝากคุณแม่กันอีกกด Subscribe Kids Kitchen แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตคลิปของเราด้วยนะคะ